วันนี้นะครับผมไปเจอโพสต์คลิปอันหนึ่งซึ่งค่อนข้างสะดุดตากันเลยทีเดียวนะครับเป็นโพสต์คลิปของรัฐมนตรีช่วยว่าการศึกษาและกีฬาของสปป.ลาวนะครับบอกว่าได้มีการศึกษาความเป็นไปได้ที่จะสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับจากสปป.ลาวไปยังประเทศสิงคโปร์โดยที่ไม่ผ่านประเทศไทยซึ่งตามแผนนั้นนะครับก็จะใช้เส้นทางรถไฟอันเดิมจากคุนหมิงประเทศจีนนะครับมาผ่านที่นครหลวงเวียงจันทร์เมืองหลวงของประเทศลาวจากนั้นก็จะมีการเชื่อม2เมืองเข้าด้วยกันก็คือนครหลวงเวียงจันทร์แล้วก็กรุงพนมเปญของประเทศกัมพูชาจากนั้นก็จะมีการสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับไปออกที่แหลมกาเหมาประเทศเวียดนามเพื่อสร้างสะพานข้ามไปยังรัฐกาลันตันประเทศมาเลเซียและต่อจากนั้นก็จะมีทางรถไฟความเร็วสูงมาเลเซียสิงคโปร์เชื่อมกันนะครับอยู่ในโครงการ One Belt One Road ซึ่งมีการศึกษาความเป็นไปได้หลังจากที่โครงการรถไฟความเร็วสูงในประเทศไทยนั้นถือว่าค่อนข้างที่จะล่าช้ากว่ากำหนดไปมากนะครับแต่เราก็มีสาเหตุว่าทำไมเนี่ยเราถึงก่อสร้างได้ไม่ไวกับรถไฟความเร็วสูงสายลาวจีนอันนี้ก็ต้องพูดในเซกชันต่อไปนะครับแต่สิ่งที่ผมจะมาบอกคือความเห็นของท่านรัฐมนตรีนะครับซึ่งได้ให้ความเห็นไว้ 2-3 ประการอย่างแรกเนี่ยคือทางรถไฟความเร็วสูงลาวจีนก็ได้มีการก่อสร้างแล้วก็เปิดใช้จนได้นะครับโดยที่ถึงแม้ว่าเงื่อนไขในการก่อสร้างเนี่ยจีนจะเป็นคนออกค่าใช้จ่าย 70% แล้วก็ลาวเนี่ยออกค่าใช้จ่ายประมาณ 30% แต่สิทธิในการเดินรถและผลประโยชน์ทั้งหลายเนี่ยก็ตกแก่ประเทศจีนนะครับรวมถึงที่ดิน2ฝั่งทางรถไฟด้วยซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าเหมือนเราเสียสิทธิอาณาเขตให้กับต่างประเทศไปเลยนะครับและนอกจากนี้นะครับท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็ยังได้มีการให้ความคิดเห็นอยู่ 2-3 ประการนะครับอย่างแรกเนี่ยคือท่านรัฐมนตรีสรุปว่าการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงลาวจีนเนี่ยก็ประสบความสำเร็จไปด้วยดีนะครับแล้วก็มีการเปิดใช้แล้วก็ให้บริการแก่พี่น้องในสปป.ลาวแล้วก็ฝั่งจากประเทศจีนแล้วนอกจากนี้เนี่ยในการก่อสร้างก็ยังมีประสบการณ์นะครับมีความพร้อมทางด้านเครื่องจักรและบุคลากรในการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงจากคุนหมิงมายังนครหลวงเวียงจันทร์นะครับนอกจากนี้ยังมีความพร้อมในการที่จะก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงจากพนมเปญไปเชื่อมที่เวียงจันทร์และไปออกที่ประเทศเวียดนามนะครับโดยจะก่อสร้างสะพานทางรถไฟความเร็วสูงข้ามอ่าวไทยนะครับระยะทางที่ผมลองคำนวณดูประมาณ350กิโลเมตรนะครับไปขึ้นที่ประเทศมาเลเซียรัฐกาลันตันจากนั้นก็จะต่อรถไฟความเร็วสูงสิงคโปร์มาเลเซียนะครับและนั่นก็จะทำให้แผน One Belt One Road ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นเป็นไปตามแผนของประเทศจีนสมดั่งใจปรารถนากันเลยนะครับและหลังจากที่ผมเนี่ยสตันกับโพสต์ของท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาของสปป.ลาวนะครับผมยิ่งสตันกับความเห็นของชาวเน็ตจากสปป.ลาวเวียดนามแล้วก็กัมพูชานะครับซึ่งส่วนใหญ่มีความเห็นว่าอยากให้มันสร้างจังเลยเราจะได้มีความมั่นคงแล้วก็ไม่ต้องผ่านประเทศไทยนะครับซึ่งผมเนี่ยได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ด้านล่างแล้วนะครับเผื่อใครอยากจะเข้าไปดูคอมเมนต์หรือเข้าไปหาความรู้ก็สามารถกดลิงก์ด้านใต้ที่ผมให้ไว้ได้เลยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดเรามาวิเคราะห์กันจริงแล้วการก่อสร้างทางรถไฟบนทะเลก็ไม่ใช่เรื่องที่ใหม่อะไรนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นการก่อสร้างข้ามระยะทางเพียงแค่สั้นๆการสร้างสะพานที่ยาวที่สุดในโลกนะครับนั่นก็คือสะพานจูไห่มาเก๊าแล้วก็ฮ่องกงซึ่งมีความยาวประมาณ55กิโลเมตรนะครับมูลค่าการก่อสร้างก็ประมาณ 235,000 ล้านบาทนะครับระยะเวลาในการก่อสร้างด้วยเทคโนโลยีสุดไฮเทคของจีนใช้เวลาถึง8ปีนะครับแล้วก็มีค่าบำรุงรักษากว่า 1,000 ล้านบาทต่อปีซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างมหาศาลกันเลยทีเดียวหากเราย้อนกลับไปนะครับว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงจีนลาวนั้นลาวได้มีการกู้ยืมเงินจีนมาอย่างมหาศาลและทำให้เศรษฐกิจของประเทศอยู่ในภาวะชะงักงันนะครับเนื่องจากเงินตราสำรองระหว่างประเทศในปัจจุบันนั้นก็ค่อนข้างหมิ่นเหม่กันเลยทีเดียวในการชำระหนี้การค้าต่างประเทศทำให้เราได้ยินข่าวว่าสปป.ลาวนั้นไม่สามารถซื้อสินค้าและบริการบางอย่างได้จากต่างประเทศนั่นแหละทีนี้ถ้าเกิดเรามาพูดถึงเรื่องทางเทคนิคกันนะครับการสร้างสะพานความยาวกว่า355กิโลเมตร
ไม่เคยมีประเทศใดในโลกทำได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่มีเทคโนโลยีสูงมากๆอย่างประเทศญี่ปุ่นก็ยังก่อสร้างไม่ได้เลยนะครับเนื่องจากการก่อสร้างในทะเลนั้นต้องคำนึงถึงแรงลมแรงฝนรวมถึงแรงลมพายุและจะต้องมีความสูงเพียงพอที่จะให้เรือสินค้าขนาดใหญ่รวมถึงเรือรบนะครับลอดใต้สะพานไปได้และหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าถ้าเกิดมันมีการก่อสร้างขึ้นมาได้จริงๆมันจะก่อสร้างตรงไหนมันจะผ่ากลางประเทศไทยหรือเปล่าโดยปกติแล้วนะครับแต่ละประเทศก็จะมีอาณาเขตทางทะเลโดยการลากออกจากชายฝั่งออกไปประมาณ12ไมล์ทะเลนะครับซึ่ง1ไมล์ทะเลเนี่ยมีความยาวประมาณ1.8 กิโลเมตรนะครับและคาดว่าการก่อสร้างทางรถไฟนี้หากเกิดได้จริงจะอยู่ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของแต่ละประเทศนะครับได้แก่เวียดนามกัมพูชามาเลเซียโดยที่ไม่ตัดผ่านประเทศไทยนะครับแต่ความคิดเห็นโดยส่วนตัวนะครับคิดว่าโครงการนี้จะไม่มีโอกาสได้เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดข่าวนี้ออกมาจากสปป.ลาวเหตุที่เราวิเคราะห์แบบนั้นนะครับเนื่องจากเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของสปป.ลาวนั้นก็เรียกได้ว่าแทบจะมีข้อจำกัดค่อนข้างมากนะครับหนี้สินของสปป.ลาวก็ต้องบอกว่ามีสูงถึง 123% ของ GDP ถือว่าเป็นประเทศที่สูงมากนะครับอยู่ในอันดับ 9 ของโลกของประเทศที่มีหนี้มากที่สุดและคำถามส่วนใหญ่ของชาวเน็ตนะครับก็ถามกลับไปประโยคพื้นฐานสุดเลยว่าสปป.ลาวจะเอาเงินที่ไหนมาก่อสร้างสะพานที่มีมูลค่ามหาศาลเช่นนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่จากสปป.ลาวแน่นอนครับแต่อาจจะเป็นเงินทุนจากประเทศจีนเข้ามาเพื่อช่วยให้การก่อสร้างสำเร็จอย่างไรก็ตามการก่อสร้างผ่านทะเลนะครับมีค่าก่อสร้างสูงกว่าปกติหลายเท่าตัวรวมถึงต้องใช้เครื่องมือและก็ไซต์ก่อสร้างขนาดใหญ่และต้องมีความพร้อมอย่างมากนะครับซึ่งคาดว่าประเทศที่เข้าร่วมโครงการจะมีความสามารถไม่ถึงทำไมผมถึงพูดแบบนั้นถ้าเกิดคุณดูเรื่องผู้รับเหมาก่อสร้างในประเทศเวียดนามกัมพูชาแล้วก็สปป.ลาวนะครับในประเทศเหล่านี้ไม่มีผู้รับเหมาขนาดใหญ่ที่สามารถทำโครงการขนาดใหญ่ได้นะครับจำเป็นต้องใช้ผู้รับเหมาโครงการขนาดใหญ่จากต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากประเทศจีนมีการใช้วัสดุจีนมีการใช้เงินทุนจีนซึ่งนั่นหมายความว่าจะเป็นการก่อหนี้ให้แก่ประเทศเหล่านี้อย่างมหาศาลนะครับประโยชน์ที่ได้รับจะคุ้มค่าหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เพราะเส้นทางการขนส่งสินค้าหลักนั้นนอกจากประเทศจีนแล้วก็มีแต่เพียงประเทศไทยเวียดนามมาเลเซียและสิงคโปร์เท่านั้นที่มีปริมาณการขนส่งสินค้าทางทะเลค่อนข้างมากนะครับการที่เราสร้างรถไฟข้ามบนทะเลนั้นก็มีปัญหาทางด้านการเมืองเศรษฐกิจเข้ามาอีกหลายมิตินั่นก็อาจจะทำให้โครงการนี้ล้มไม่เป็นท่าแต่สิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างเป็นห่วงจริงๆนะครับนั่นคือผมเป็นห่วงเรื่องการศึกษาของประเทศเพื่อนบ้านของเราเป็นอย่างยิ่งนะครับโครงการเหล่านี้ต้องบอกว่ามันมีความสลับซับซ้อนและก็ต้องดูความสามารถของประเทศนั้นด้วยว่าสามารถบริหารจัดการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่นี้ได้หรือเปล่ายิ่งประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับมีปัญหาหนี้สินกับประเทศจีนค่อนข้างมากทุนสำรองระหว่างประเทศต่ำไม่เพียงพอในการชำระหนี้ซึ่งในหลายๆช่องนะครับก็ต้องบอกว่าสภาพนี้เขาเรียกว่าสภาพการล้มละลายแต่เราจะไม่พูดเช่นนั้นนะครับอย่างไรก็ตามถ้าเกิดเราดูเนื้อลึกเนื้อแท้ของโครงการนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นโครงการที่สะท้อนหรือว่ารีเฟล็กความคิดของรัฐบาลประเทศต้นทางนะครับว่าถ้าเกิดคุณมีการก่อสร้างที่ล่าช้ากว่าปกติเป็นจำนวนมากฉันก็อาจจะหาหนทางอื่นๆเพื่อที่จะให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จอย่างที่ผมเรียนไปตอนแรกนะครับว่าไทยเราเองก็มีการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงด้วยเช่นกันแต่เราใช้วิธีรับเอาโน้ตฮาวจากประเทศจีนเข้ามาและเราให้วิศวกรไทยของเรานั้นก่อสร้างเองเป็นหลังจากนั้นเราอยากสร้างกี่กิโลสร้างกี่เส้นสร้างกี่สายเราก็สามารถเนรมิตได้ครับเพราะเงินทุนส่วนใหญ่นั้นมาจากในประเทศเราไม่ได้กู้จากต่างประเทศเหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านนั่นทำให้เงื่อนไขของไทยนั้นดีกว่าทุกๆประเทศที่เจรจากับประเทศจีนนะครับและอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้การท่องเที่ยวจากจีนมาไทยนั้นลดลงด้วยสาเหตุนี้ด้วยหรือเปล่าแล้วก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าโครงการนี้จะออกหัวหอกก้อยกันอย่างไรใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถใส่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของผมได้นะครับส่วนใครจะให้ซุปเปอร์แตงแก่ผมก็ไม่ขัดศรัทธานะครับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมรับชมคลิปดีๆในอนาคตนะครับสวัสดีครับ